พระราชฉายาเจ้าดารารัศมีในรัชกาลที่ 5 แห่งราชวงศ์จักรีประสูติวันที่ 26 สิงหาคม 2416 ที่คุ้มหลวงกลางเมืองเชียงใหม่ในปีพุทธศักราช 2429 พระเจ้าอินทรชยานนท์พระบิดาได้ถวายตัวเจ้าดารารัศมีเข้ารับราชการฝ่ายในเป็นเจ้าจอมในรัชกาลที่ 5 ทรงประทับอยู่ในพระตำหนักเขตพระราชฐานชั้นในพระบรมมหาราชวังนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาพระราชฉายาเจ้าดารารัศมีพระมเหสีลำดับที่ 5 ทรงดำรงตำแหน่งนี้เป็นพระองค์แรกและพระองค์เดียวอยู่จนถึงทุกวันนี้ในต้นเดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2452 พระราชฉายาเจ้าดารารัศมีได้เสด็จพระราชดำเนินไปเยี่ยมเจ้าผู้ครองนครลำพูนเจ้าผู้ครองนครลำปางและพระประยุรญาติทรงพบว่าพระอัฐิและอัฐิพระญาติผู้ใหญ่เจ้าเจ็ดตนและเชื้อสายกระจัดกระจายมิได้รวมกันอยู่เป็นหมวดหมู่จึงมีความประสงค์อันแรงกล้าที่จะรวบรวมไว้ณสถานที่เดียวกันจึงโปรดให้สร้างอัฐิเจดีย์หรือกู่ขึ้นณวัดสวนดอกทางทิศตะวันตกของเวียงเชียงใหม่ซึ่งรู้จักกันในทุกวันนี้ว่ากู่เจ้าหลวงเฮาได้รวบรวมพระอัฐิของเจ้าหลวงเจียงใหม่และพระประยุรญาติของเฮามารวมกันไว้เป็นที่รวมวงตระกูลณวัดบุพารามสวนดอกแห่งนี้ในวันนี้ท่านดร.กฤษณาประสงค์เจริญผู้อำนวยการวิทยาลัยนาฏศิลป์เชียงใหม่ครับนักแสดงในวันนี้จากภาควิชาออโตโมบิลคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับน้องๆนักแสดงด้านดนตรีผู้ฝึกสอนคณะครูจากวิทยาลัยนาฏศิลป์เชียงใหม่ครับ